เอ่อต่อไปนี้นะครับจะเป็นการดีโคดเดอร์นะครับตัวโรตารี่นะฮะเอนโคดเดอร์ของเครื่องซักผ้ายี่ห้อซัมซุงนะครับก็คือเป้าหมายของผมเนี่ยก็คือผมต้องการจะควบคุมในเรื่องของโหมดของเครื่องซักผ้าโดยใช้ตัว Arduino นะฮะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยมองกันว่าลักษณะของการควบคุมโหมดของตัวเครื่องซักผ้าเองจะอยู่ตรงนี้นะฮะก็คือตัวโรตารี่นะครับดังนั้นการที่เราจะเปลี่ยนโหมดนะครับก็คือเราจะต้อง1คือดีโคดแล้วก็ส่งสัญญาณนะครับรูปแบบเดียวกันกับโรตารี่เอนโคดเดอร์นะครับเข้าไปนะฮะอันดับแรกผมเริ่มจากการใช้ตัว Arduino นะครับเชื่อมต่อนะครับกับตัวRotary Encoder นะครับซึ่งลักษณะของ Samsung เนี่ยจะใช้ไม่เหมือนกับชาวบ้านนะฮะปกติแล้ว Rotary Encoder ในตลาดเนี่ยก็คือพินที่เป็นพินกาวเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะฮะแล้วก็ Data เนี่ยจะอยู่สองขาซ้ายขวานะครับแต่สำหรับตัวเนี้ยของ Samsung เองตัวพินกราวเนี่ยจะอยู่ที่ซ้ายสุดแล้วก็ Data จะอยู่ที่กลางแล้วก็ขวาสุดนะครับผมก็เลยต้องต่อสายที่ reverse ออกไปนะฮะทีนี้ส่วนตัว Arduino นะครับก็คือต่อกาวเข้าแล้วก็ต่อเข้าที่ Analog Pin A1 นะฮะแล้วก็ A0 แล้วก็ A1 นะครับทีนี้ตัวโค้ดเองเนี่ยก็คือเราดูได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับเป็นโค้ดเรื่องของการรับค่า Rotary Encoder ทั่วไปเลยนะฮะทีนี้มาลองดูนะครับว่าพอต่ออย่างนี้แล้วถ้าผมลองหมุนนะฮะหน้าจอจะแสดงนะครับถ้าหมุนซ้ายก็จะบวกขึ้นหรือบวกลงนะฮะผมจะหมุนขวาก่อนนะครับนะฮะสังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็ในตรงนี้ก็จะเปลี่ยนออกมาด้วยนะฮะทีนี้หมุนซ้ายนะครับนะฮะแต่ทีนี้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องซักผ้าใช่ไหมครับทำไมถึงสัญญาณไม่หมุนนะเพราะว่าหนึ่งคือเราเกิดการเราไปทำอินเทอร์ลับนะฮะระหว่างตัว encode นะครับก็คือแทนที่สัญญาณเนี่ยจะส่งเข้าไปที่ตัวบอร์ดได้เต็มๆนะฮะแต่กลับว่าสัญญาณบางส่วนก็คือไฟนะฮะ5 โวลต์ที่เลี้ยงบอร์ดเนี่ยต้องส่งมาตรงนี้ด้วยดังนั้นเนี่ยมันก็เลยว่าจะมีช่วงเวลาบางช่วงเวลาที่ทำให้ Data เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้แล้วก็บางช่วงนะฮะมันจะไม่ได้ใช้งานได้ทุกครั้งนะครับทีนี้หลังจากลองดูนะครับ